เจ็บคอมากเลยอยากกินของร้อนๆเผ็ดๆสรุปเลยหัดทำต้มโค้งปลาช่อนทอดครั้งแรกในชีวิตไปเลยจ้าคือต้องบอกก่อนว่าเมนูนี้เนี่ยไม่ง่ายสำหรับมือใหม่เลยนะเพราะต้องทอดปลาช่อนให้กรอบแบบไม่อมน้ำมันแล้วยังต้องปรุงรสน้ำต้มโค้งเนี่ยให้บาลานซ์ทั้งเปรี้ยวเค็มหวานแบบพอดีด้วยเพราะว่าถ้าใส่อะไรมากไปนิดนึงอาจจะพังได้เลยนะแต่พอได้ลองชิมคำแรกคือแบบหายเจ็บคอเลยแกรสชาติจัดจ้านชุ่มคอสดชื่นสุดๆปรื้มมากเพราะนี่คือเมนูอาหารไทยคลิปแรกของเจด้วยจ้ะเจ็บคอกลายเป็นอร่อยจนอยากทำซ้ำไปเลยจ้ะแต่แอบบอกนึงว่าเจใส่มะนาวเยอะไปนิดนึงก็แอบเปรี้ยวไปนิดแล้วถ้าช่วงนี้ใครเจ็บคอเหมือนเจลองทำเมนูนี้ได้เลยนะสดชื่นแล้วอย่าลืมติดตามเจไว้มีเมนูไทยๆอร่อยง่ายอีกเพียบ